ช่องอัคเดชไลฟ์สไตล์นะครับจะพามาเที่ยวเรือนไทย4 ภาคอยู่ภายในวินน้องฟาร์มนะครับครับผม4 ภาคก็มีเรือนไทย4 ภาคมีจะพาชมขึ้นไปบนเรือนไทยแต่ของแต่ละภาคมีภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ครับตามมาเลยครับแรกก็จะเจอภาคกลางก่อนครับประมาณนี้ครับภาคกลางครับขึ้นไปภาคกลางต่อแล้วก็เดินไปเรื่อยก็จะพบเรือนประมาณนี้ครับภาคกลางครับแล้วก็มาภาคเหนือครับมียี่เป็งด้วยครับภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตามมาครับวันนี้ก็จะเป็นภาคอีสานครับภาคอีสานภาคผมคัดเองครับอีสานครับนี่ครับเรือนไทยภาคอีสานเป็นประมาณนี้ครับเป็นภาคอีสานจะมีแค่นเป็นเอกลักษณ์ครับจะมีเล้าเก็บเกียนเก็บเข่าครับพาต่อครับภาคใต้ครับเรือนไทยภาคใต้จะประมาณนี้ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอัคเดชไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับขอบคุณครับ